เตี๋ยวเรือน้ำตกนะครับสูตรอยุธยาแท้ๆว้าวจะเป็นร้านชื่อดังของอยุธยานะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตกว้าวว่างๆครับเราไม่มีอะไรทำก็นั่งกินเตี๋ยวอากาศเย็นๆฝนตกๆเช่นนี้